เขากลัวโดนกินไม่เป็นไรไม่ทำเป็นส้มตำปูหรอกนะคะวันนี้รอดไปเฮ้ยคือ สวัสดีค่ะนี่มีนานะคะวันนี้มีนาอยู่ที่นอร์ทเจอยู่เลยนะคะแล้วก็วันนี้ไปเที่ยววัตเทนแมนนะคะวัตเทนแมนนะคะเป็นทะเลสาบที่กำลังลดอยู่นะคะแล้วก็ไม่มีน้ำเลยมันคือแบบเดินไปได้ไกลมากนะคะแต่มีแต่ทรายมีแต่โคลนอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูด้วยนะคะที่นอร์ทเจนะคะซึ่งมันไม่ใช่บริเวณเยอรมันอย่างเดียวนะคะแต่ว่ามันรวมเดนมาร์กเบลเยียมแล้วก็เนเธอร์แลนด์ด้วยนะคะน้ำก็จะลดวันละ2 ครั้งนะคะซึ่งเวลานี้กำลังจะลดอยู่เยอะเหมือนกันนะเราพวกเรือออกไปไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีน้ำเลยค่ะที่จริงมันก็ไม่ได้แตกต่างจากที่เมืองไทยที่น้ำมันขึ้นมันลงแต่ว่าแค่ที่นี่มันจะลงเยอะมากถึงจะเดินไม่ได้ไกลมากนะคะนี่เห็นไหมเนี่ยนู่นนะคะนู่นยังมีคนเดินอยู่แล้วก็มันไม่มีน้ำเลยนะคะแต่ถ้าน้ำขึ้นก็จะมีน้ำตรงนี้นะคะนี่คนเขาเก็บรองเท้าไว้ที่ของจะมีพ่อแม่และเด็กเดี๋ยวมีนาก็จะถอดรองเท้าตรงนี้ไปกันเลยทีนี้นะคะรู้สึกได้เลยว่ามันจะเหนียวแบบลื่นๆน่ะคือมันไม่ใช่ทรายนะมันคือโคลนชัดเจนนะคะอันนี้ครั้งแรกนะที่มีนะแบบลงทะเลวัตเทนแมนอะตื่นเต้นอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าเพราะว่าที่นี้มันมีลมเยอะพอสมควรนะคะถ้าไม่ได้ยินเสียงนะเดี๋ยวทำซับเอาเฮ้ยมันมีแบบพืชทะเลด้วยอะแหละมันขนเต็มเลยอะมันเหนียวอะค่ะเหมือนลง เหมือน
นะคะที่มันติดทะเลเป็นหน้าอะไรก็ไม่รู้นะหน้าเกลือหรือว่าอะไรแนวนี้นะคะมันก็เหนียวเหมือนกันแหละตอนนี้น้องออสแม่แล้วก็พี่สาวก็ไม่ได้ไปด้วยนะคะเพราะว่าแม่กับพี่สาวก็กินข้าวอยู่แล้วก็น้องออสก็รับในรถนะคะมีน่าเป็นคนเดียวนะคะที่ไม่ค่อยไปวัดท่านแม่ก็เลยไปคนเดียวแหละอยากเห็นมากตั้งแต่มาเนี่ยวันแรกอยากเห็นมากเลยค่ะวันนี้ก็ครั้งแรกที่ได้เห็นนะคะตื่นเต้นจริงๆมันก็เหนียวอ่ะมันลื่นด้วยนะนะมีนักเขาบอกนะว่าถ้าจะเดินไปไกลถึงนู่นนะมันอันตรายนะคะคือบางคนนะไม่รู้นะคือเขาจะเดินเที่ยวใช่ไหมถึงข้างนอกเลย1 กิโล 2 กิโลใช่ไหมแล้วน้ำจะกลับมาแต่ไม่ได้กลับมาทางที่เขาเดินมันกลับมาหลังเขานะคะแล้วก็มันจะวนตัวเขาอ่ะแล้วก็เขาก็จะอยู่แบบในเกาะในน้ำแล้วก็น้ำก็ขึ้นแล้วก็เขาจมน้ำตายก็มีนะคือต้องระวังนะคือถ้าจะไปไกลมากนะคะแนะนำว่าจะไปทัวร์ดีกว่าแต่ถ้าจะเดินแบบริมทะเลก็ไม่เป็นไรก็เดินคนเดียวได้ค่ะมีปูด้วยปูเล็กนิดเดียวบ๊ายบายเดินอยู่นี่นะเหมือนมีเสียงอะไรก็ไม่รู้มันน้ำกลับมามั้งมันน้ำไหลนะคะแต่ว่ามันมีสัตว์เล็กๆอ่ะในโคลนถ้าจะไปกับไกด์นะเขาจะอธิบายให้ทุกอย่างว่ามันมีอะไรบ้างแต่เสียดายนะไม่มีเวลาจะไปทัวร์ด้วยค่ะวันนี้เหมือนจะแวะไปเฉยๆแต่ก็อย่างหน่อยก็มีโอกาสได้เห็นสักครั้งหนึ่งนะคะคือที่จริงมันเป็นช่วงแรกที่มีนาไปเที่ยวจริงๆจังๆในเยอรมันค่ะรู้สึกว่าเมืองไทยจะรู้จักมากกว่าเยอรมันอีกต่างหากนะคะจะมีพวกปูห้อยอะไรอย่างเงี้ยสงสัยว่าคนไทยนะแบบเดียวนะจะเจออาหารได้เยอะแยะนะแต่มีนาไม่รู้นะคะว่าจะหาเขายังไงพ่อแม่ลูกดึงนู่นแล้วอันนี้นะคะเป็นไม้กั้นแต่เขาสร้างกันยังไงก็ไม่รู้นะเขา
อาจจะอยากสร้างที่ดินเพิ่มหรือเปล่าเพราะว่าเก็บทรายให้มันขึ้นแล้วก็ให้มันเป็นดินอุ๊ยมีนะเจอสัตว์ทะเลเดี๋ยวโชว์ให้ดูด้วยจะเอเริ่มแบบนี่เขากลัวโดนกินไม่เป็นไรไม่ทำเป็นส้มตำปูหรอกนะคะวันนี้รอดไปเฮ้ยถ้าจับคงหนีบนะบ๊ายบายหาที่ซ่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวน้ำเข้ามาแม่บอกว่าปกติอันนี้นะคะเป็นที่เล่นน้ำกันห้ามหมาเข้า แต่ว่าตอนนี้นะคะเล่นน้ำไม่ได้โอ้ยแต่มีตะโคนนะมันจะดูว่าที่อื่นนะที่เราไปเมื่อวานมันน่าเล่นมากกว่านะ Ich hab's Wattenmeer gefunden. Da vorne war es nicht.เป็นไงบ้าง อันนี้คือวัดเดนแมนนะคะ ครั้งแรกที่มีนาไปเลย ตอนนี้มีนากับน้องออส แม่แล้วก็พี่สาวต้องไปเที่ยวต่อนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไปด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ลาก่อนละกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Cheers ใครคิดถึงออสก็ต้องรอถึงคลิปหน้านะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้วย เพราะว่าเขายังนอนอยู่เลยนะรู้ว่าตื่นแล้ว กลับรถก่อนแล้วก็ดูว่าน้องออสตื่นยัง ตื่นยังBist du die Tante? Die Tante. น้องออสตื่นแล้ว อย่างน้อยก็ต้องโชว์ให้วัดแม่ด้วยเนาะ นิดหน่อย อย่างน้อยก็ได้วิวทะเลนะคะน้องออสตื่นแล้ว อย่างน้อยก็เลยต้องโชว์วิว
มัดเจ้าแม่ให้ด้วย